เมียมาเลยเฮ้ยฝากเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ มีรอยเย็บด้วยหรอภาษาเอาเป็นยี่ป้าค่ะAlmost a roll to the planet, rocks roll, which is why the